Babe, have the chicken curry puff that you like in 7-Eleven. ใครชอบกินกะหรี่ปั๊บแป้งบางไส้แน่นไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเลยค่ะแค่เดินไปเซเว่นหน้าปากซอยก็ได้กินแล้วอันนี้เราให้พี่พนักงานอุ่นให้มากินร้อนๆคืออร่อยมากๆกะหรี่ปั๊บไส้ไก่แบบนี้1ซองจะมี2ชิ้น25 บาทปกติราคา29 บาทนะคะแป้งของเขาจะบางๆกลิ่นหอมเนยแล้วไส้คือตุ้มๆแบบนี้เลยค่ะจะมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศนะคะเคี้ยวโดนเนื้ออกไก่กับมันฝรั่งเต็มๆคำกะหรี่ปั๊บไก่รสชาติถึงเครื่องเรื่องลือความอร่อยส่วนตัวเราว่าอร่อยซื้อกินซ้ำแน่นอนกินบนรถร้อนๆแบบนี้คือเพลินมากซื้อกลับบ้านมาอุ่นกินต่อใครที่อยากลองก็ไปตามกันได้ที่7-Elevenนะคะอร่อยค่ะ